ล่าสุดครับคุณผู้ฟังมีนักข่าวเขมรคนหนึ่งถ่ายคลิปตึกสแกมเมอร์ที่ตั้งอยู่หลังสถานีสารวัตรทหารแค่100 กว่าเมตรแต่โดนศาลเขมรสั่งจำคุกเฉยเลยและในจังหวะไล่เลี่ยกันนั้นเองทูตสหรัฐคนใหม่ประจำกัมพูชาก็เพิ่งประกาศกลางวุฒิสภาว่าภารกิจอันดับหนึ่งของเขาคือการบุกรื้อรังสแกมเมอร์ในเขมรอย่างแรกเรามาเริ่มกันที่นักข่าวถ่ายคลิปรังสแกมแล้วตัวเองติดคุกตรงนี้มีรายงานว่าศาลจังหวัดบันเตียเมนเจยมีคำพิพากษาจำคุกนายเหมวรรณาซึ่งเป็นบรรณาธิการและผู้พิมพ์โฆษณาของสื่อออนไลน์ HVNN TV เป็นเวลา 6 เดือนในข้อหาบันทึกการสนทนาส่วนตัวและยุยงให้เกิดการกระทำความผิดทางอาญาหลังจากที่เขาโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับผู้บัญชาการหน่วยสารวัตรทหารประจำจังหวัดแต่สุดท้ายศาลก็ลดโทษให้โดยหักช่วงเวลาที่เขาถูกควบคุมตัวระหว่างรอพิจารณาคดีออกไป2 เดือน 5 วันจนกระทั่งเขาได้รับการประกันตัวแล้วโทษจำคุกส่วนที่เหลือก็ให้รอลงอาญาไว้ทั้งหมดง่ายๆก็คือตอนนี้เขาไม่ต้องกลับเข้าเรือนจำแต่มีประวัติอาชญากรติดตัวไปแล้วและถ้าเกิดทำอะไรผิดขึ้นมาอีกภายในระยะเวลาที่กำหนดโทษที่แขวนเอาไว้ก็จะหล่นลงมาทันทีย้อนไทม์ไลน์โดยทุกอย่างเริ่มจากคลิปเดียวซึ่งวันที่30 มกราคม 2569เหมวรรณาเผยแพร่คลิปและรายงานเหตุการณ์ความรุนแรงที่กระทำต่อชาวจีนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นเหยื่อที่ถูกกักไว้ในอาคารต้องสงสัยว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์ในพื้นที่เมืองปอยเปตจุดที่ทำให้คลิปนี้ระเบิดขึ้นมาก็คืออาคารหลังนั้นตั้งอยู่ด้านหลังสถานีสารวัตรทหารประจำจังหวัดบันเตียเมนเจยห่างออกไปแค่100 ถึง 200 เมตรเท่านั้นเองแต่เจ้าหน้าที่กลับออกมาอ้างว่าไม่ทราบว่ามีอาคารดังกล่าวอยู่และ5 วันหลังจากปล่อยคลิปออกไปเหมวรรณาก็ถูกจับกุมและถูกส่งเข้าเรือนจำจังหวัดบันเตียเมนเจยเขายื่นขอประกันตัวครั้งแรกถูกศาลชั้นต้นปฏิเสธเมื่อวันที่18 กุมภาพันธ์แล้วพอไปยื่นต่อที่ศาลอุทธรณ์บัดดำบังศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามคำสั่งเดิมจนกระทั่งวันที่8 เมษายนเขาถึงได้รับการประกันตัวในการยื่นคำร้องครั้งที่2หลังจากที่การสอบสวนปิดสำนวนไป1 วันก่อนหน้านั้นรวมแล้วเขาถูกขังอยู่ในเรือนจำนานกว่า2 เดือนทั้งที่ยังไม่มีคำพิพากษาใดๆออกมาเลยต่อมาก็มีรายงานตรงกันว่าก่อนที่เขาจะได้รับการประกันตัวเหมวรรณาต้องเขียนจดหมายยอมรับว่าตัวเองทำงานผิดพลาดและกล่าวขอโทษเสียก่อนและนักวิเคราะห์ด้านสื่อในกัมพูชามองว่านี่คือเรื่องที่น่ากังวลมากเพราะเป็นการบีบให้คนยอมรับผิดทั้งที่คดียังไม่ได้ตัดสินทีนี้มาดูปฏิกิริยาองค์กรนักข่าวไร้พรมแดนหรือ RSF และคณะกรรมการคุ้มครองนักข่าวหรือ CPJ ออกมาประณามการจับกุมครั้งนี้บ้างโดยเขามองว่ามันคือการตอบโต้ของฝ่ายรัฐเพื่อปกป้องกลุ่มอาชญากรฉ้อโกงออนไลน์และเพื่อปิดปากการรายงานข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนายเซเดริก อัลเวียนีผู้อำนวยการสำนักงาน RSF ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเหมวรรณาแค่ทำหน้าที่ของนักข่าวด้วยการเปิดโปงความรุนแรงและการมีอยู่ของรังสแกมรายงานของเขาเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างชัดเจนและเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ที่ทางการเลือกจะปิดปากเขาแทนที่จะไปจัดการต้นต่อพร้อมเรียกร้องให้ยกเลิกข้อหาทั้งหมดฝั่งทนายจำเลยระบุว่าลูกความของตนไม่ได้ดักฟังไม่ได้บันทึกการสนทนาส่วนตัวของใครและไม่ได้ยุยงให้ใครไปทำผิดกฎหมายเขาเพียงแค่รายงานเหตุหลอกลวงออนไลน์ที่พบเห็นแล้วโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือเท่านั้นหลักฐานจนไม่เพียงพอที่จะเอาผิดทางอาญาได้และยังย้ำอีกว่าศาลควรใช้กฎหมายสื่อมวลชนซึ่งไม่มีบทลงโทษจำคุกมากกว่าที่จะหยิบประมวลกฎหมายอาญามาใช้ส่วนตัวเหมวรรณาเองบอกว่าเขายอมรับคำตัดสินของศาลแม้ตัวเองจะไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาก็ตามเขาจะถือเป็นบทเรียนและจะไม่ยื่นอุทธรณ์อย่างไรละหลังจากปลายเดือนกรกฎาคมจึงถือว่าสถานะปัจจุบันคือโทษรอลงอาญายังมีผลอยู่และตัวเขายังเป็นอิสระต่อมาทูตสหรัฐคนใหม่นายคริสโตเฟอร์แอนเดอร์สันอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของวุฒิสมาชิกสตีฟเดนส์ได้รับการเสนอชื่อและผ่านการไต่สวนเพื่อเข้ารับตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกัมพูชาคนใหม่ในการไต่สวนต่อคณะกรรมาการวิเทศสัมพันธ์วุฒิสภาสหรัฐเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมแอนเดอร์สันประกาศชัดเจนว่าภารกิจอันดับหนึ่งของเขาคือการกวาดล้างและรื้อถอนศูนย์สแกมเมอร์รวมถึงเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเขาระบุว่าปฏิบัติการของกลุ่มเหล่านี้ขโมยเงินไปจากพลเมืองอเมริกันหลายหมื่นล้านดอลลาร์และเอารัดเอาเปรียบผู้คนหลายแสนคนด้วยการบังคับให้กระทำความผิดซึ่งถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการค้ามนุษย์เขาย้ำว่าการดำเนินการเรื่องนี้จำเป็นทั้งในมิติการบังคับใช้กฎหมายและในมิติมนุษยธรรมและถ้าได้รับการรับรองเขาจะเร่งทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่เขมรและพันธมิตรในภูมิภาคเพื่อให้เห็นผลลัพธ์จริงและมีความคืบหน้าล่าสุดที่ต้องรายงานเพิ่มคือวุฒิสภาสหรัฐได้ลงมติรับรองแอนเดอร์สันอย่างเป็นทางการแล้วบอกเลยตำแหน่งทูตสหรัฐประจำกัมพูชานี้ว่างเว้นมานานถึง2 ปีนับตั้งแต่ทูตคนก่อนหมดวาระเกือบ5 ปีซึ่งในช่วงที่ว่างนั้นสถานทูตบริหารงานโดยอุปทูตมาโดยตลอด
อย่างต่อมาคือลองมาดูเรื่องรายงานประจำปีของศูนย์รับแจ้งอาชญากรรมออนไลน์ของ FBI หรือ I3 ฉบับปี 2567 บ้าง อันนี้ระบุว่าคนอเมริกันสูญเงินรวมกันกว่า 16,600 ล้านดอลลาร์จากคำร้องเรียนกว่า 850,000 เคสเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 33%เฉพาะการหลอกลงทุนคริปโตหรือการขุนหมูก่อนเชือดคือแค่หลอกชวนลงทุนอย่างเดียวก็ปาไป 5,800 ล้านดอลลาร์แล้วและในรายงานฉบับปีถัดมาตัวเลขความเสียหายรวมพุ่งทะลุ 20,000 ล้านดอลลาร์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ราว 640,000 ล้านบาทส่วนตัวเลขคนที่ถูกบังคับให้ทำงานในรังสแกมสำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติรายงานว่าในเมียนมามีคนถูกกักไว้ราว 120,000 คนและในกัมพูชาอีกราว 100,000 คนคนกลุ่มนี้ถูกหลอกด้วยประกาศรับสมัครงานปลอมที่โฆษณาว่าเงินดีงานสบายพอไปถึงจริงก็ถูกยึดพาสปอร์ตถูกกักขังถูกทำร้ายร่างกายและถูกบังคับให้ไปหลอกเงินคนอื่นต่อส่วนสำนักงานยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติประเมินมูลค่าความเสียหายจากรังสแกมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เฉพาะปี 2566 ปีเดียวไว้ที่ 18,000 ถึง 37,000 ล้านดอลลาร์บอกเลยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำพูดในห้องประชุมวุฒิสภานะครับเพราะสหรัฐลงมือไปแล้วจริงๆเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 กระทรวงยุติธรรมสหรัฐยึดบิตคอยน์จำนวน 127,271 เหรียญมูลค่าราว 15,000 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยราว 480,000 ล้านบาทจากนายเฉินจื้อผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่ม Prince Holding Group ในกัมพูชาถือเป็นการยึดทรัพย์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเลยพร้อมตั้งข้อหาสมคบกันฉ้อโกงและฟอกเงินโดยกล่าวหาว่าเขาสั่งการรังสแกมที่ใช้แรงงานทาสต่อมาที่นี้ถ้าเหยื่ออเมริกันหลอกยากขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะทั้งการอายัดคริปโตทั้งการคว่ำบาตรบัญชีทั้งการกดดันธนาคารต้นทุนในการหลอกคนก็จะสูงขึ้นมากมันก็จะหันมาที่ชายแดนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมันคือทำเลที่หลอกคนไทยได้ง่ายกว่าเยอะเพราะพูดภาษาเดียวกันได้ใช้แอปเดียวกันใช้ระบบพร้อมเพย์เดียวกันโอนเงินถึงกันในไม่กี่วินาทีแถมมีคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานอยู่ในนั้นพร้อมเป็นเครื่องมืออยู่แล้วคือยิ่งฝั่งอเมริกาบีบหนักเท่าไหร่แรงกดจะยิ่งไหลลงมาทางชายแดนบ้านเรามากขึ้นเท่านั้นและคนที่ต้องรับแรงกระแทกก่อนใครก็คือชาวบ้านตามแนวชายแดนตะวันออกของไทยต่อมาย้อนมาดูที่อาการหนาวสั่นจนไม่กล้าพูดจากคดีของเหม็นวรรณาหน่อยครับบอกเลยจะกระทบระบบเตือนภัยข้ามแดนของไทยมากเพราะกระทบโดยตรงและกระทบแรงกว่าที่คิดเพราะที่ผ่านมาเบาะแสสำคัญเรื่องความเคลื่อนไหวของกลุ่มสแกมในฝั่งกัมพูชาจำนวนไม่น้อยมาจากคลิปและรายงานของสื่อท้องถิ่นเล็กๆในพื้นที่นั่นเองคนพวกนี้คือหูตาของทุกฝ่ายทั้งองค์กรระหว่างประเทศทั้งสื่อต่างชาติและทั้งหน่วยงานไทยที่ต้องเฝ้าระวังชายแดนแต่พอนักข่าวท้องถิ่นในบันเตียเมนเจยเห็นตัวอย่างว่าถ่ายคลิปตึกสแกมทีเดียวติดคุก2 เดือนโดยยังไม่ทันตัดสินแล้วสุดท้ายยังมีโทษรอลงอาญาห้อยคออีกใครจะกล้ายกกล้องขึ้นมาอีกผลก็คือข้อมูลจากต้นทางจะแงบหายไปฝั่งไทยจะเสียแหล่งเตือนภัยล่วงหน้าเราจะรู้เรื่องช้าลงรู้ตอนที่เหยื่อคนไทยถูกหลอกไปเรียบร้อยแล้วหรือรู้ตอนที่เงินโอนออกไปแล้วเท่านั้นพูดง่ายๆคือการปิดปากนักข่าวคนหนึ่งในบันเตียเมนเจยเท่ากับปิดไฟเตือนภัยดวงหนึ่งที่ส่องมาถึงชายแดนไทยด้วยตัดมาที่สถานการณ์ฝั่งไทยและชายแดนล่าสุดตรงนี้มีรายงานขององค์กร Amnesty International ที่เผยแพร่ระบุว่าพบสวนสแกมในกัมพูชาอย่างน้อย53แห่งกระจายอยู่ใน6เมืองและยังมีจุดต้องสงสัยอีกกว่า40แห่งส่วนมูลนิธิที่ทำงานต่อต้านการค้ามนุษย์ในไทยประเมินว่ามีคนไทยตกค้างอยู่ในศูนย์สแกมฝั่งกัมพูชากว่า 3,000 คนกระจายอยู่ในปอยเปตกัมปอดบาเวตสีหนุวิวและจังหวัดกันดารที่ติดเวียดนามส่วนความเสียหายในบ้านเราศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือสายด่วน1441รายงานว่าในรอบ1 ปีมีความเสียหายรวมราว 19,000 ล้านบาทจากการรับแจ้งกว่า 340,000 เคสและมีสายโทรเข้ามาปรึกษาหลักล้านสายฝั่งไทยเองก็งัดมาตรการที่เรียกว่า3ตัดออกมาใช้คือตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและตัดน้ำมันเพื่อตัดเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนและมาตรการนี้เคยได้ผลมาแล้วกับฝั่งพม่าด้านจังหวัดตากเมื่อต้นปี 2568 จนทำให้บางกลุ่มต้องหยุดกิจการชั่วคราวและปลดคนงานส่วนความสัมพันธ์ไทยกับเขมรล่าสุดณเดือนสิงหาคม 2569 ยังอยู่ในกรอบข้อตกลงหยุดยิงหลังเหตุปะทะตามแนวชายแดนช่วงที่ผ่านมาและมีรายงานว่าด่านชายแดนหลักยังไม่ได้เปิดและจะเปิดก็เฉพาะกรณีมนุษยธรรมและการรับคนไทยกลับประเทศเท่านั้นและย้ำเลยว่าไทยกับกัมพูชายังไม่บรรลุข้อตกลงเปิดด่านอะไรทั้งสิ้นเพราะล่าสุดมีข่าวปลอมแพร่สะพัดในโซเชียลว่าไทยกับเขมรเนี่ยบรรลุข้อตกลงเปิดด่านหลายข้อแล้วซึ่งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับ